วัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ IoT Product Design นะครับวันนี้ของที่ซื้อนะครับมาส่งแล้วนะครับเป็นตัวโมดูลกล้องนะครับผมโดยที่วันนี้เราจะมาใช้งานนะครับโมดูล ESP32 นะครับ CAM อันนี้จะพร้อมกล้องตัวนี้นะฮะ OV2640 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Face Detection แล้วก็ Recognition นะครับผมก็สามารถตรวจจับใบหน้าได้นะครับโดยที่ตัวนี้เป็นคอนโทรลเลอร์ ESP32 นะครับเชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับโมเดล OV2640 นะฮะวันนี้เราก็จะมาลองเล่นตัวนี้กันนะครับสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับที่จะใช้นะก็จะมีตัวเมนหลักนะครับ ESP32 CAM ตัวนี้นะฮะโดยที่จะมีตัวกล้องตัวเล็กๆนี่นะครับซึ่งจะเป็นสายแพรนะฮะไปต่อกับซ็อกเก็ตนะวิธีการต่อซ็อกเก็ตก็ตัวซ็อกเก็ตตัวนี้จะโยกขึ้นได้นะนี่นะตัวซ็อกเก็ตมันจะโยกขึ้นมาได้นะครับเราก็ทำการเสียบสายแพรลงไปนะครับเสร็จแล้วก็กดตัวซ็อกเก็ตนี้ลงไปนะpower reset แล้วนะครับวันนี้ตัว Wi-Fi ก็ Connect แล้วนะครับจากตัว Serial Monitor นะครับ Connect แล้วตอนนี้ได้ IP มาแล้วครับอยู่ที่ 192.168.1.2 นะครับตัวกล้องตัวนี้ถูกแอดเข้าไปในเน็ตเวิร์กที่บ้านแล้วนะครับ Wi-Fi จากนั้นให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับให้พิมพ์ IP 192.168.1.2 นะครับกด Enter ก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับก็ให้เราเลือกไปที่ QVGA ก่อนก็ได้นะ QVGA 320x240 นะครับจากนั้นให้กด Start Stream นะฮะด้านล่างก็จะเห็นกล้องทำงานแล้วนะครับตัวกล้องทำงานกล้องตัวนี้ก็จะมีให้ปรับค่าพารามิเตอร์หลายตัวเลยนะครับเรื่องของแสงคอนทราสต์นี่เยอะแยะนะลองเล่นกันดูนะครับส่วนที่ผมทำให้ดูก็จะเรื่องของฟังก์ชันของ Face Detection นะครับถ้าออนตัวนี้นะครับจะเห็นหน้าจอจะมีการตรวจจับใบหน้าได้นะครับจะมีกรอบสีเหลืองขึ้นนะฮะ Serial Monitor ก็จะมีขึ้นว่า Detect ใบหน้านะครับตัวนี้ก็จะกระตุกหน่อยนะครับเพราะว่ามีฟังก์ชันในฟังก์ชัน Face Detection อยู่ถ้าเกิดเรากดตัว Face Recognition นะครับตัวปุ่ม Enroll นะครับ Enroll Face ก็จะ Enable ขึ้นมาสามารถที่จะลงทะเบียนหน้าเราเข้าไปได้นะครับอย่างตอนนี้มันขึ้นอะลามอยู่ว่าเจอใบหน้าครับแต่ไม่รู้จักใบหน้าเดี๋ยวผมจะลองกด Enroll ดูนะฮะลงทะเบียนใบหน้าตัวลงทะเบียนก็จะเก็บตัวใบหน้าเรานะครับไปประมาณ5รูปได้นะจากที่จะคู่เห็นตัวขึ้นแซมเปิลนะครับหลังจากนั้นถ้าหน้าเราอยู่ในช่วงที่เขาเก็บแซมเปิลไปแล้วมันตรงกับรูปประพันธ์สันฐานใบหน้าเรานะฮะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้มันจะมีเขียวๆขึ้นนะครับแต่ว่า Detect ใบหน้าที่เราลงทะเบียนไปเจอตรวจจับใบหน้าตัวนั้นใบหน้านั้นได้นะครับก็จะขึ้นกรอบเขียวนะฮะผมลงทะเบียนใหม่นะ
ลงทะเบียนใบหน้าใหม่นี่อันนี้ก็เป็นใบหน้าที่2นะครับที่ลงทะเบียนก็จะขึ้น Hello Subject 1 นะครับ ก่อนหน้านั้นจะเป็น Hello Subject 0 นะครับอันนี้เป็น Hello Subject 1ครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวโมดูล ESP32 Camera นะครับที่มีโมดูลกล้องติดมาด้วยแล้วก็พร้อมกับฟังก์ชัน Face Detection Recognition นะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับผมนี้น่าจะเป็นเบสิกในการใช้งานตัวกล้องนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็วันนี้สวัสดีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ติ๊กที่เห็นโพสต์ก่อนนะครับแล้วก็ติ๊กที่เปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในบทถัดๆไปนะครับผม